ลองจินตนาการภาพตามดูนะคะสมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยิ้มแบบมั่นใจมากๆเลยค่ะอือฮึ คือเขามีออร่าเรืองแสงสีเหลืองจางๆเปล่งประกายอยู่รอบตัวเลยนะใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินรองเท้าสีเข้มดูทำมัดทะแมงสุดฟังดูเหมือนตัวละครในหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับเนี่ยๆใช่ไหมคะแต่จุดที่สะดุดตาที่สุดเลยเนี่ยคือเสื้อยืดสีดำที่เขาสวมอยู่ค่ะบนเสื้อมีข้อความเขียนไว้ตัวเบลเริ่มเลยว่า mindset unlocked mindset ปลดล็อกกรอบความคิดเนาะใช่ค่ะ แล้วลูกเล่นมันอยู่ตรงตัวอักษร O ในคำว่า unlock ค่ะ คือมันถูกออกแบบให้เป็นรูปหลอดไฟที่กำลังส่องสว่าง แล้วด้านล่างเสื้อก็มีคำว่า fueling growth and innovation พร้อมกับลูกศรที่ชี้ขึ้นด้านบนด้วยนะคะ โอ้โหภาพนี้มันไม่ได้เป็นแค่ศิลปะเท่ๆแน่นอนครับคือความหมายมันลึกซึ้งมากนะถูกต้องเลยค่ะ ภาพเนี้ยคือหัวใจสำคัญของแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลย ซึ่งก็คือเอกสารการจัดโครงสร้างเนื้อหาที่ชื่อ อุปมาผู้หวานพืชกับการพัฒนาบุคลากรค่ะ อือฮึเป็นเอกสารที่น่าสนใจมากครับใช่ค่ะ เรียบเรียงโดยคุณธันวาศิคริยา ซึ่งท่านมีวุฒิ BTH BMin แล้วก็ผ่านหลักสูตร Kairos Course มาแล้วด้วยนะคะ สวัสดีและต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีครับภารกิจในเซสชั่นเจาะลึกของเราวันนี้ คือการนำเอาหลักการบริหารคนยุคใหม่ มาผสมผสานกับจิตวิทยา แล้วก็แนวคิดอุปมาอุปไมยแบบโบราณ เพื่อหาทางปลดล็อกศักยภาพคนทำงานค่ะ เอาล่ะลองมาแกะกล่องเรื่องนี้กันว่าเสื้อยืดตัวนี้มันไปเกี่ยวโยงกับนิทานโบราณเรื่องชาวนาที่หว่านเมล็ดพืชในบริบทองค์กรได้ยังไงคะคือแบบนี้ครับภาพผู้ชายบนเสื้อยืดตัวนั้นเนี่ยสื่อความหมายได้ตรงประเด็นกับเอกสารมากหลอดไฟมันก็คือการเกิดพุทธิปัญญาใช่ไหมครับค่ะแล้วลูกศรที่ชี้ขึ้นก็คือการเติบโตหรือที่เราชอบเรียกกันว่า growth mindset นั่นแหละครับซึ่งในเอกสารของคุณธันวาเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่าการจะปลดล็อก mindset แบบนี้ได้องค์กรต้องเลิกมองพนักงานเป็นแค่ฟันเฟืองครับต้องมองผ่านเลนส์ของนิทานเปรียบเปรยเรื่องชาวนาหว่านเมล็ดพืชแทนใช่ไหมคะใช่เลยครับซึ่งโครงสร้างหลักๆจะมี3ส่วนครับส่วนแรกคือผู้หวานหรือ the sower ในบริบทที่ทำงานก็คือพวกผู้บริหารวิทยากรหรือเมนเทอร์นั่นเองครับแล้วส่วนที่สองล่ะคะส่วนที่2ก็คือเมล็ดพันธุ์ครับอันนี้คือตัวแทนขององค์ความรู้ทักษะนโยบายหรือว่าเป้าหมายใหม่ๆที่บริษัทต้องการจะผลักดันให้เกิดขึ้นครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแล้วก็ต้องมีส่วนที่3ซึ่งคือดิน4ชนิดใช่ไหมคะอันนี้แหละที่น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญเลย ถูกต้องครับดิน4ชนิดเนี่ยคือระดับสภาพจิตใจและความพร้อมของพนักงานแต่ละคนเลยครับเดี๋ยวนะคะ ถ้าลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ถ้านี่เป็นเรื่องของการเกษตร เราก็คงโทษว่า ดินมันแย่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับคนส่วนใหญ่ชอบโทษดินแต่พอเป็นบริบทองค์กรเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราพยายามเอาซอฟต์แวร์อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ซึ่งก็คือเมล็ดพันธุ์ ไปติดตั้งลงในสมาร์ทโฟนที่เมมโมรีเต็ม หรือไม่ก็ติดไวรัสไปแล้วนะคะ อ่าฮะเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับคือสมาร์ทโฟนก็คือสภาพดินที่ไม่พร้อมนั่นเอง ต่อให้ซอฟต์แวร์ดีแค่ไหนระบบมันก็ตีกลับ crash ไปเลยสิคะแบบนี้ จริงครับคือต่อให้เป้าหมายบริษัทดีแค่ไหนถ้าสภาพจิตใจคนไม่พร้อมมันก็รับไม่ได้ครับซึ่งในเอกสารจำแนกอินไว้4แบบด้วยกันครับ มีอะไรบ้างคะ อยากรู้เลย เริ่มจากดินริมทางก่อนเลยครับกลุ่มนี้จะเป็นสมาชิกทั่วไปที่ค่อนข้างขาดความเข้าใจหรือปิดกั้นตัวเองครับอือหือเวลาองค์กรโยนนโยบายอะไรลงไปมันก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงบนพื้นแข็งๆครับคือกระดอนออกไม่เกิดการเรียนรู้อะไรเลยหลุดหายไปเฉยโห ฟังดูรับมือยากนะคะเนี่ย แล้วแบบที่สองล่ะคะ ๆแบบที่2คือดินบนพื้นหินครับกลุ่มนี้ในองค์กรมักจะเป็นกลุ่มผู้ดูแลระดับต้นหรือพวกซูเปอร์ไวเซอร์ครับ กลุ่มหัวหน้างานระดับต้นเนาะใช่ครับกลุ่มนี้คือช่วงแรกจะตื่นตัวมากเลยนะไฟแรงสุดๆเวลามีโปรเจกต์ใหม่แต่ปัญหาคือพอเจอแรงกดดันนิดหน่อยหรือเจอแสงแดดแผดเผาเนี่ยพวกเขาก็พร้อมจะล้มเลิกได้ง่ายเลยครับเพราะรากมันหยั่งไม่ลึกเป็นพวกสตาร์ทแรงแต่แบตหมดไวสินะคะ แล้วดินประเภทที่3ล่ะคะ น่าจะดีขึ้นไหม ประเภทที่3คือดินบนหนามครับกลุ่มเนี้ยมักจะเป็นระดับผู้นำหรือผู้จัดการฝ่ายเลยนะครับศักยภาพเขาสูงมากดินมีสารอาหารเยอะ ศักยภาพสูงก็น่าจะดีสิคะ ทำไมถึงเป็นดินปนหนามล่ะ เพราะในดินมันมีหนามไงครับหนามในที่นี้คือความขัดแย้งในที่ทำงานหรือภาระงานแอดมินที่หนักอึ้งครับ
สิ่งเหล่านี้มันมาเบียดบังเวลาและพลังงานจนพวกเขาโตไม่ได้ สร้างผลงานไม่ถึงเป้าครับ หุยน่าเสียดายนะคะศักยภาพมีแต่โดนงานจุกจิกแย่งเวลาไปหมดแล้วดินแบบสุดท้ายล่ะคะดินแบบสุดท้ายคือดินดีครับในเอกสารเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้จัดการเขตหรือ District Manager กลุ่มนี้คือเปิดใจพร้อมรับความรู้นำไปขยายผล แล้วก็สร้างผลผลิตให้องค์กรได้จริงครับ คือฟังดูแล้วเนี่ยในการทำงานจริงเราเดินไปชี้หน้าพนักงานแล้วบอกว่าคุณมันเป็นดินริมทางคุณโดนไล่ออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แน่นอนครับ ผิดกฎหมายด้วยครับ ใช่ไหมล่ะคะ เราไม่สามารถโยนมือถือพิงแค่เพราะมันรันซอฟต์แวร์ไม่ได้ สิ่งที่ผู้บริหารต้องทำคือพลิกฟื้นดินเหล่านี้ หรืออัปเกรดระบบให้พวกเขาต่างหาก อือหือถูกต้องที่สุดครับ และตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจสุดๆ ค่ะทุกคน เพราะเอกสารที่เรานำมาเจาะลึกวันนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการบริหารจัดการทั่วไปนะ แต่เขาดึงเอาเครื่องมือทางจิตวิทยาที่เรียกว่า CBT เข้ามาใช้แก้ปัญหาด้วยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือการใช้ CBT นี่แหละครับ คือกระบวนการที่ทำให้เกิดคำว่า mindset unlock เหมือนตัวหนังสือบนเสื้อในภาพเป๊ะๆเลยครับ เดี๋ยวนะคะขอขัดนิดนึง CBT หรือ Cognitive Behavioral Therapy เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่จิตแพทย์ใช้ปรับพฤติกรรมคนไข้ใช่ไหมคะ แล้วเราเอามาใช้ในบริษัทยังไงคะ ในบริบทนี้เราแบ่งการใช้ CBT เป็น 3 กระบวนการเรียนรู้ครับ กระบวนการแรกคือการสอนครับ คือเราใช้หลักการของ CBT มาปรับความคิดลบหรือ negative thoughts ของพนักงาน ให้กลายเป็น growth mindset ครับ คือไม่ได้ไปบำบัดแบบหมอรักษาคนไข้ แต่เอาหลักการมาใช้สอนงาน งั้นมีกระบวนการที่2ไหมคะ มีครับ กระบวนการที่ 2 คือการมอบหมายครับ เราใช้ CBT เพื่อลดความวิตกกังวลของพนักงาน โดยใช้วิธี task breakdown Task Breakdown คือการแตกงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คือการแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นส่วนเล็กๆ ให้พนักงานค่อยๆ จัดการทีละสเต็ปครับ โห อันนี้ make sense มากเลยนะคะ คือลองนึกภาพตามนะ แทนที่ผู้บริหารจะโยนเป้าหมายใหญ่ตูมเดียวแล้วสั่งว่าไปสร้างบ้านมาให้เสร็จทั้งหลังนะ แบบนี้พนักงานแพนิคตายเลยค่ะ ใช่ครับ ช็อกตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าเราใช้ task breakdown ตามหลัก CBT มันคือการบอกพนักงานว่า วันนี้เรามาลองก่ออิฐก้อนแรกกันเถอะ แค่นี้ความกังวลก็ลดลงหัวภาพเลยนะคะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดมากครับ ก่ออิฐทีละก้อนมันดูเป็นไปได้มากกว่าจริงๆ แล้วพอลดความกังวลได้ เราก็ไปสู่กระบวนการที่ 3 นั่นคือการถ่ายทอดครับ การถ่ายทอดในที่นี้คือถ่ายทอดอะไรคะ คือการใช้ CBT ในการสร้างความปลอดภัยทางจิตวิทยา หรือ psychological safety ในทีมครับ อือหือ เพื่อให้พนักงานกล้าทดลอง กล้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหัวหน้าด่า หรือถูกตัดสินครับ ฟังดูเป็นเครื่องมือจิตวิทยาที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องมือพวกนี้แล้ว องค์กรจะเอาไปปรับใช้จริงอย่างเป็นระบบทั่วทั้งบริษัทได้ยังไงคะ มันต้องมีโครงสร้างมารองรับหรือเปล่า ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ องค์กรต้องเอาเครื่องมือคลาสสิกที่เรารู้จักกันดี อย่างวงจร PDCA เข้ามาช่วยควบคุมการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดนี้ครับ อ๋อ วงจรแพลนดูเช็คแอคใช่ไหมคะ ใช่ มันจะมาทำงานร่วมกับ CBDT แล้วเรื่องสภาพดินยังไงคะเนี่ย เริ่มที่ P หรือ Plan ก่อนเลยครับ ขั้นตอนนี้คือต้องวิเคราะห์สภาพดินก่อนครับ ผู้บริหารต้องประเมินให้ออกว่า ลูกน้องในทีมเนี่ยเป็นดินกลุ่มไหน ประเมินก่อนว่าใครเป็นดินริมทาง ใครเป็นดินบนพื้นหิน ใช่ครับ แล้วค่อยเลือกเมล็ดพันธุ์ หรือวิธีการสื่อสารให้เหมาะกับเป้าหมายของคนคนนั้นครับ พอได้แผนแล้วก็ไปขั้น D หรือ Do คือการลงมือปฏิบัติครับ ก็คือลงมือสอน มอบหมายงาน แล้วก็ปรับพฤติกรรมด้วย CBT แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วก็มาถึงจุดสำคัญคือ C หรือ Check ครับ เราต้องติดตามผล ประเมินความก้าวหน้า แต่ไม่ใช่แค่ดูว่า KPI ถึงเป้าหมายใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่นั้นครับ เราต้องค้นหาด้วยว่ามีอุปสรรคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เช่น พนักงานอาจจะไปเจอหิน หรือเจอหนามในดินระหว่างทางครับ อือฮึแล้วพอเจออุปสรรคเราก็ไปจบที่ขั้น A หรือ Act เพื่อปรับปรุงกระบวนการแก้ไขอุปสรรคนั้น แล้วก็เติมศักยภาพให้ดินรอบถัดไปสินะคะ แม่นยำมากครับ นั่นคือลูปทั้งหมดของระบบนี้เลย แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะคะ คือในทางทฤษฎีเนี่ย แหม มันฟังดูดีมากเลยนะ วิศวกรรมผสมจิตวิทยาเนี่ย แต่ในทางปฏิบัติเวลาเอาไปใช้จริง หน้าตามันเป็นยังไงคะ มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีแน่นอนครับ ในแหล่งข้อมูลของเรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลย เป็นของธุรกิจค้าปลีกแห่งหนึ่ง ที่เจอวิกฤตตรงกับเรื่องนี้พอดีเป๊ะเลยครับ อุ๊ยน่าสนใจค่ะ บริบทปัญหาของเขาคืออะไรคะ คือผู้บริหารระดับสูง เขาต้องการยกระดับยอดขายใหม่ครับ ซึ่งเป้าหมายนี้มันต้องถูกส่งผ่านจากผู้จัดการฝ่าย ลงไปสู่ผู้จัดการเขต แล้วก็ไปจบที่กลุ่มซูเปอร์วิเซอร์ที่อยู่ด่านหน้านะครับ เป็นการส่งต่อเมล็ดพันธุ์จากบนลงล่างเลยเนาะ แล้วเขาใช้ PDCA บวกกับ CBT แก้ปัญหายังไงคะ ในขั้นตอน P เขาประเมินวิเคราะห์สภาพดิน แล้วพบว่ากลุ่มซูเปอร์วิเซอร์เนี่ยมีความหวาดกลัวต่อเป้าหมายยอดขายที่สูงขึ้นมากๆครับ อาการแบบนี้จัดอยู่ในกลุ่มดินบนพื้นหินแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ ตกใจกลัวแรงกดดัน ใช่เลยครับ บริษัทก็เลยขยับไปขั้นตอนดี โดยดึงเอาเทคนิค CBT มาใช้ เพื่อปรับมุมมองและลดความกลัวครับ เขาใช้วิธี task breakdown ซอยเป้าหมายยอดขายใหญ่ ๆ ให้เป็นเป้าเล็ก ๆ รายวันหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ แถมยังให้กลุ่มผู้จัดการเขต ซึ่งประเมินแล้วว่าเป็นดินดีเนี่ยลงมาประกบคู่สอนงานซูเปอร์วิเซอร์แบบหน้างานจริงเลยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ โห แผนขั้นดูฟังดูสมบูรณ์แบบมากนะคะเนี่ย ยอดขายน่าจะพุ่งปรี๊ดเลยสิคะ แต่โลกความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะพอเข้าขั้นตอน 4 หรือเช็ค ดันเกิดปัญหาซะงั้น ยอดขายสะดุดครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะซูเปอร์วิเซอร์ใจฝ่อไปก่อนเหรอคะ ไม่ใช่ครับ พอเข้าไปตรวจสอบลึกๆ กลับพบว่าปัญหาคือเรื่องการบริหารเวลา และมีภาระงานที่ซ้ำซ้อนกันเยอะมากครับซูเปอร์วิเซอร์ต้องทำเอกสารมากมายก่ายกอง เดี๋ยวนะคะ อาการแบบนี้มันคือลักษณะของดินปนหนามชัดๆเลยนี่คะ ใช่ครับ กลายเป็นว่าอุปสรรคไม่ใช่ความกลัวแล้ว แต่เป็นหนามจากงานแอดมินที่มาทิ่มแทงครับ พอรู้แบบนี้ในขั้นตอน A หรือ Act เขาจัดการยังไงคะ ไปส่งพนักงานอบรมจัดสรรเวลาเพิ่มไหมคะ ไม่เลยครับ ผู้บริหารตัดสินใจถอนหนามด้วยตัวเองเลยครับ เขาใช้วิธีตัดลดขั้นตอนเอกสารส่วนเกินทิ้งไปเลย เปิดพื้นที่ให้ซูเปอร์วิเซอร์ได้โฟกัสกับงานขาย ซึ่งคืองานหลักจริง โห แล้วผลเป็นยังไงคะ ๆ ผลสุดท้ายคือเมล็ดพันธุ์สามารถเติบโตได้เต็มที่ และพวกเขาก็ทำยอดขายได้ทะลุเป้าสำเร็จครับ น่าทึ่งมากค่ะ คือประเด็นนี้ผู้ดำเนินรายการขอชี้ให้เห็นจุดที่น่าสนใจนิดนึงนะคะ ในขั้นตอนเช็คเนี่ย มันเผยให้เห็นความจริงที่แอบตลกร้ายอยู่นะคะ ยังไงหรอครับ ก็ไอ้หนามที่คอยขัดขวางการเติบโตของพนักงานเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของพนักงานเสมอไปไงคะ แต่มันคือขั้นตอนเอกสารที่มากเกินไป ซึ่งก็คือสิ่งที่องค์กรนั่นแหละค่ะ เป็นคนสร้างขึ้นมาเอง อือหือ จริงที่สุดครับ ดังนั้นการแก้ปัญหา มันเลยไม่ใช่การไปพยายามเปลี่ยนคนหรือด่าพนักงาน แต่เป็นการที่องค์กรต้องยอมกลืนน้ำลาย แล้วรื้อระบบเอกสารตัวเองทิ้งไปต่างหากค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับว่า บ่อยครั้งแค่ไหนที่ผู้บริหารเอาแต่โทษว่าลูกน้องทำงานไม่ได้ ศักยภาพไม่ถึง โดยที่ไม่เคยมองเลยว่า โครงสร้างขององค์กรตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นหนามคอยทิ่มแทงพวกเขาอยู่ โห เป็นคำถามคิดทางใจดำผู้บริหารหลายคนเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการสรุปสาระสำคัญสำหรับผู้ฟังทุกท่านในวันนี้นะคะ ครับผม ไม่ว่าผู้ฟังจะเป็นผู้นำทีม เป็นวิทยากร หรือเป็นแค่คนที่ชอบแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนร่วมงาน สิ่งสำคัญเลยคือ เราต้องประเมินสภาพดิน หรือความพร้อมทางจิตใจของผู้รับก่อนเสมอค่ะ อือหือ เห็นด้วยครับ และอย่าลืมใช้ความเห็นอกเห็นใจ ผสมผสานกับเทคนิคทางจิตวิทยาอย่าง CBT เข้ามาช่วยลดความกังวล แทนที่จะเอาแต่บังคับยัดเยียดเป้าหมายตุ้มเดียวนะคะ ครับ ก่อนจบผมอยากขอทิ้งท้ายด้วยข้อมูลเชิงลึกจากคุณธันวา สิกริยะ ผู้เขียนเอกสารฉบับนี้สักนิดครับ ได้เลยค่ะ มีประเด็นไหนน่าสนใจอีกคะ ในตอนท้ายของเอกสารครับ ผู้เขียนได้ทิ้งโจทย์ที่ท้าทายไว้ว่า ช่วยเขียนคู่มือการสื่อสารสำหรับผู้หวาน ในการปรับทัศนคติพนักงานที่เป็นดินริมทาง ด้วยเทคนิค CBT ให้หน่อย โอ้โห ให้เขียนคู่มือรับมือกับกลุ่มดินริมทางเลยเหรอคะ กลุ่มที่ต่อต้านและปิดกั้นที่สุดเนี่ยนะคะ ใช่ครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้มันแสดงให้เห็นถึงความหวังอันยิ่งใหญ่เลยนะ ว่าแม้แต่ดินริมทางที่ดูจะแห้งแล้ง และปิดกั้นที่สุดเนี่ย
หากผู้หว่านมีคู่มือ มีการสื่อสารที่ดี และใช้เครื่องมือทางจิตวิทยาที่ถูกต้อง เราก็สามารถพลิกฟื้นภูเขาให้กลายเป็นดินดีได้เสมอครับ ไม่มีใครไร้ค่าครับ เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดนะคะ ครับผม ตลอดการพูดคุยเนี่ยเราเอาแต่วิเคราะห์สภาพดินของผู้รับใช่ไหมคะ แต่ลองจินตนาการดูสิคะว่า แล้วตัวผู้หว่านเองล่ะคะ เป็นดินแบบไหน โอ้อันนี้น่าคิดนะครับ ใช่ค่ะ หากจิตใจของผู้หว่านเองยังเต็มไปด้วยหนามของความเครียด และก้อนหินของอคติ พวกเขาจะคาดหวังให้เมล็ดพันธุ์ที่ตัวเองหว่านออกไป เติบโตอย่างงดงามในใจคนอื่นได้ยังไงคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านลองนำไปคบคิดต่อนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ